วันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีส่วนวันเสาร์อาทิตย์ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจากนั้นเวลา 20 นาฬิกา 20 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอภรสถานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้นายธานีทองภักดีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เรืออากาศโทอัธยุทธศรีสมุทรเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นายดำรงไพร่พลวนเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นายสิงห์ทองนาคพิเศษพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นางสาววรวดีคณานุรักษ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นายพระควัตไตรสกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำฮังการีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นายศักดิ์ศรีพรหมโยธีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นางสาวพันนภาจันทรารมณ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐอิสราเอลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือฟรีเกตสมรรถนะสูงของกองทัพเรือวันนี้เวลา 18 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญหลวงภูมิพลอดุลยเดชณท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าเรือจุกเสม็ดทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลประทานสงฆ์ถวายศีลเสด็จพระราชดำเนินขึ้นเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชขณะนั้นเรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดหลวงถวายความเคารพ21 นัดทรงพระสุราษฎร์บริเวณหัวเรือทรงเจิมที่แผ่นป้ายชื่อเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและทรงคล้องพวงมาลัยนะพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นโค้งชัยประโคมสังแปรดุริยางค์การเจิมเรือและขึ้นระวางประจำการเรือนี้เริ่มมีขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและนับเป็นครั้งแรกในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้ทอดพระเนตรภายในเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชซึ่งจัดเป็นเรือรบชั้นหนึ่งของกองทัพเรือประเภทเรือฟรีเกตขึ้นการบังคับบัญชาจากเรือฟรีเกตที่1กองเรือ